สวัสดีนะครับแนะนำตัวก่อนณัฐพงศ์นะครับวงศ์กวีไพโรจน์นะครับหรือใครๆจะรู้จักกันในนามครูเอนะครับก็เป็นผู้กำกับการแสดงเรื่อง Gap The Series The Size นะครับแล้วก็ Reset The Series แล้วก็ Somewhere Somehow แล้วก็ล่าสุดก็คือ My Magic Prophecy นะครับถามถึงจุดเริ่มต้นของการมาเป็นผู้กำกับก็คือจริงๆคือเรียนด้านนี้อยู่แล้วนะครับเรียนนิเทศศาสตร์มาแล้วก็หลังจากนั้นพวกก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานอยู่ในละครเวทีนะครับในฐานะทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็ไปศึกษาต่อที่นิวยอร์กนะครับที่ Stella Adler Studio of Acting นะครับเป็นเวลา2 ปีครึ่งแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาทำเป็น acting coach ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับแล้วก็เริ่มขยับมาเป็นผู้กำกับนะครับเรื่องแรกที่ได้กำกับก็จะเป็นนะครับทฤษฎีสีชมพู Gap The Series ครับทำไมถึงเลือกให้อาร์มินย้อนเวลากลับไปในปี 1990 นะครับก็คือตอนนั้นคือตัดสินใจอยู่นานมากเพราะว่าตัวนิยายเนี่ยคือเรื่องเกิดขึ้นที่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เหมือนมันพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับเพราะนั้นคือในอนาคตที่ย้อนกลับมาในปัจจุบันนะครับก็เลยตกลงว่าเราจะเล่าเรื่องในอนาคตได้สมูทขนาดไหนนะครับก็เลยงั้นตัดสินใจว่าเราลองย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับก็เลยเลือกปี 1990 นะครับซึ่งถือว่าเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมากนะครับจากปี 1990 นะครับโดยช่วงเวลาที่เกิดY2K เปลี่ยนไปเป็นปี 2000 นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับระบบการสื่อสารแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงในประเทศไทยนะครับแล้วก็คิดว่าในปี 1990 เนี่ยมีมนต์เสน่ห์อะไรหลายอย่างมากนะครับที่ผมโตมากับช่วงเวลานั้นกับยุคสมัยนั้นนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะย้อนกลับไปเล่านะครับถึงเรื่องราวในอดีตตอนนั้นก็เลยตกลงกับทีมบทนะครับว่าเราจะย้อนเวลากลับไปในปี 1990 กันครับอันดับแรกก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ทุกคนอินเตอร์แฟนนะครับให้การต้อนรับแล้วก็รัก Reset The Series นะครับกันมากมายขนาดนี้ซึ่งความคาดหวังก็คงเหมือนแบบดีใจทุกครั้งที่งานของเราได้สื่อสารนะครับแล้วก็ทำให้คนได้มีความสุขแล้วก็ได้เห็นถึงแมสเสจอะไรบางอย่างซึ่งแมสเสจหลักๆที่เราพยายามใส่เข้าไปใน Reset มากๆก็คือความรักเหนือการเวลานะครับคือถ้าเกิดความรักมันแข็งแรงนะครับมันก็จะทรงพลังข้ามการเวลานะครับข้ามอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกับที่ความรักที่อามินมีให้กับทาดาหรือทาดามีให้กับอามินนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นแมสเสจสำคัญแล้วก็เราก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับในฐานะคนที่สร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ว่าแมสเสจมันได้ถูกส่งผ่านไปยังผู้ชมทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับแล้วก็ประทับใจนะครับกับเรื่องราวแล้วก็ทุกแมสเสจทุกตัวละครที่อยู่ในรีเซ็ตก็ขอบคุณมากๆครับน่าจะเป็นซีนที่บนดาดฟ้านะครับตอนที่ทาดาถ่ายกล้องวิดีโอบันทึกภาพอามินนะครับที่บนดาดฟ้าแล้วก็อยู่ดีอามินชวนเล่น TikTok นะครับแล้วก็ให้ตัวทาดาได้ลอง
ทำคลิปสั้นๆทำคลิป TikTok บ้างนะครับแล้วก็สอนให้ทาดาติดแฮชแท็กนะครับเพราะว่าทำไมถึงเลือกซีนนี้นะครับที่มันน่าจะเป็นซีนที่ดีที่สามารถอธิบายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับในรีเซ็ตได้ก็คือหนึ่งคือได้เห็นความรักที่ตัวทาดามีให้อามินแน่นอนนะครับกล้องมันเป็นสัญลักษณ์ของมุมมองของความเอ็กซ์คลูซีฟนะเพราะว่าสมัยก่อนคือมันไม่ได้แบบเกิดการบันทึกภาพได้ง่ายๆผ่านมือถือเหมือนสมัยนี้นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บคนที่มีกล้องปุ๊บเขาก็จะเลือกนะครับเพราะว่ามันบันทึกลงเทปเนี่ยก็มันไม่ได้ถ่ายปุ๊บลบง่ายๆได้เหมือนสมัยนี้คือถ้าเกิดจะถ่ายอะไรก็แสดงว่าต้องเลือกแล้วเพราะฉะนั้นปุ๊บในความหมายของผมก็คือการที่ในกล้องวิดีโอของทาดามีแต่รูปอาร์มินมีแต่คลิปอาร์มินนี่ก็คือมันทำให้เห็นว่าอาร์มินพิเศษกับเขามากนะครับแล้วก็จังหวะที่ตัวอาร์มินชวนทาดาเล่น TikTok นะครับก็มันเป็นการเล่าระหว่างโลกในยุคอดีตนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเมนสตรีมที่แน่นอนคนในยุคสมัยนู้นนึกไม่ออกเลยว่าคลิปสั้นแบบ TikTok เนี่ยมันจะได้รับความนิยมขนาดนั้นนะครับซึ่งมันเป็นการแชร์กันนะครับระหว่างอาร์มินแล้วก็ทาดานะฮะแล้วก็ทำให้ได้เห็นพาร์ทของการเปิดใจเรียนรู้ความแตกต่างของทั้งคู่นะคือทาดาก็เปิดรับอะไรก็ตามแต่ที่อาร์มินเล่าให้ฟังหรือว่าสอนให้ทำนะครับหรือแม้กระทั่งตัวอาร์มินก็เปิดรับนะครับในความเป็นทาดาบุรุษปริศนาที่เขาก็ยังไม่รู้จักซะด้วยซ้ำว่าทาดาเป็นใครกันแน่นะครับแต่ก็ได้เห็นโมเมนต์นะครับของการที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่เราได้เห็นคือตอนที่ถ่ายไปแล้วก็เลยคิดว่าใน TikTok มันมีแฮชแท็กอะไรพวกนี้ครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นหน้าเซตนะครับพอเห็นทั้งคู่เล่นกันก็มันหวานโรแมนติกเหลือเกินก็เลยคิดแฮชแท็ก I wanna kiss you แล้วก็ทาดาตอบว่า you got it ขึ้นมานะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็เหมือนจะได้จูบกันครั้งแรกๆซะด้วยซ้ำในซีรีส์นะครับก็เลยเป็นซีนที่ค่อนข้างเหมือนครับ Hashtag I wanna kiss you. You've got it. จะบอกเล่าแล้วก็ represent ความเป็น reset ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เห็นถึงความมีเสน่ห์ของคาแรคเตอร์ทาดาและอาร์มินเวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับสำหรับผมก็เลือกซีนนี้นะครับทำไมรีเซ็ตต้องเป็นปอนแล้วก็ปีเตอร์แพนนะครับคือเริ่มต้นเนี่ยคือเริ่มต้นจากตัวนิยายก่อนเพราะว่านิยายมีความซับซ้อนแล้วก็ผมอ่านนิยายแล้วพอมันเป็นตัวซีรีส์เนี่ยคิดว่าโอ้โหคนที่ต้องมาเล่นเนี่ยต้องมีทักษะทางการแสดงสูงมากนะฮะลองคิดตามดูนะว่าจะต้องเล่นเป็นอาร์มินนะครับในวัย40กว่าเนี่ยแล้วย้อนเวลากลับไปนะครับเป็นอาร์มินเองนะครับในช่วง20ต้นๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพูดถึงอาชีพของอาร์มินในฐานะของการเป็นนักแสดงนะครับแน่นอนว่าตอนที่เขาในวัย45นี่เขาเป็นนักแสดงมากความสามารถแล้วก็มีฝีมือทางการแสดงที่เก่งมากนะครับแต่ในอดีตคือเขาเหมือนแบบเป็นนักแสดงโนเนมที่เพิ่งเริ่มต้นเพราะฉะนั้นปุ๊บตัวปอนเองก็จะต้องเหมือนแบบดีลิเวอร์ความเป็นอาร์มินที่มีความแตกต่างในช่วงอายุนั่นก็ยากแล้วนะครับที่ยากต่อมาก็คือการแสดงที่จะต้องทำให้เห็นถึงในอดีตที่ตัวอาร์มินยังแสดงไม่ดีแสดงไม่เก่งแล้วตัวอาร์มินที่ย้อนเวลากลับไปเนี่ยก็ต้องไปแก้ไขนะครับการแสดงของตัวเองเพื่อให้ทุกคนในยุคสมัยนั้นเห็นว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วอาร์มินเนี่ยคือย้อนเวลากลับมาในร่างของตัวเองในวัย20ต้นๆนะครับนั่นก็ยากแล้วนะครับแล้วก็คือนักแสดงคนอื่นๆด้วยตัวปีเตอร์แพนเองก็เหมือนกันก็ต้องมีทั้งพาร์ทที่เป็นพาร์ทอดีตนะครับแล้วก็พาร์ทในอนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นต้องนิดการแสดงที่ถือว่า
ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็หาอยู่นานมากนะครับจนมาลงตัวที่ปอนแล้วก็ปีเตอร์แพนนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่มาเจอเขาตอนที่เหมือนลองเอาทั้งคู่มาเจอกันลองมาทำเวิร์กช็อปกันนะครับก็รู้สึกแรกๆก่อนที่จะเจอทั้งคู่นี่ก็รู้สึกกังวลใจเหมือนกันว่าเราจะหาใครมารับบททั้งปอนทั้งปีเตอร์แพนนะครับที่จะพอดีไหมกับการมาสวมบทบาทเป็นทาดาแล้วก็อามินนะครับแต่พอทั้งคู่มาเจอกันมาทำซีนเวิร์กด้วยกันก็เห็นเลยว่าแม่ทั้งคู่คือความมหัศจรรย์มากๆนะครับแล้วก็ถือว่าโชคดีกับโปรเจกต์มากๆที่ได้ทั้งคู่มารับบทบาทนะครับในโปรเจกต์นี้เป็นทาดาแล้วก็อามินในเวอร์ชั่นที่เพอร์เฟกที่สุดครับจริงๆก็ถือว่าเป็นความตั้งใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายมากๆในงานของเราที่มันสามารถสื่อสารกับทั้งคนในประเทศแล้วก็คนในระดับ global ได้นะครับก็ถือว่า BL ของไทยก็ยังคงทำหน้าที่นะครับเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ที่มอบความสุขนะครับให้กับคนจากทั่วทุกสารทิศนะครับให้ได้เห็นรูปแบบของความรักในเซตอัพเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ได้เห็นว่าซีรีส์ BL มันสามารถเล่าอะไรได้มากกว่าแค่ Boy Loves มันมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็มีรายละเอียดของทั้งเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อค่านิยมของมนุษย์ที่นอกเหนือจากคนสองคนรักกันโปรเจกต์ในอนาคตนะครับก็จริงๆตอนนี้มีหลายโปรเจกต์ที่กำลัง on process อยู่นะฮะทั้ง BL ทั้ง GL นะฮะก็คงมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นนะครับที่รอให้ผมได้ไปทำการบ้านแล้วก็ไปเวิร์กเพื่อเตรียมตัวที่จะถ่ายทอดเรื่องราวใหม่ๆนะครับในรูปแบบใหม่ให้คนที่อาจจะรอชมผลงานหรือติดตามผลงานกันอยู่นะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงบราซิเลียนแฟนนะครับที่ชื่นชอบ Reset the Series หรืองานชิ้นอื่นๆของผมก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับก็สัญญาว่าจะผลิตงานดีๆออกมานะครับแล้วก็ทำงานดีๆออกมาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกแรงสนับสนุนนะครับขอบคุณครับ